ขณะเดียวกันค่ะถ้าไปดูความเคลื่อนไหวเนี่ยของชาติตะวันตกจะเห็นว่าที่ผ่านมาก่อนหน้านี้มีพลเมืองชาติตะวันตกหลายประเทศนะคะออกมาประท้วงอย่างที่อังกฤษเองเนี่ยก็จะเกิดเหตุการณ์เกิดขึ้นในการประท้วงอยู่บ่อยครั้งโดยเฉพาะกลุ่มที่มีการสนับสนุนปาเลสไตน์ล่าสุดนี้เนี่ยมีการชุมนุมนะคะที่เขาใช้ชื่อว่าปล่อยมือราฟายุติการฆ่าล้างเผ่าพันธุ์ในใจกลางกรุงลอนดอนเพื่อเป็นการแสดงจุดยืนในการสนับสนุนชาวปาเลสไตน์ในฉนวนกาซาแต่ว่าช่วงบางตอนเนี่ยที่เขามีการชุมนุมปรากฏว่าก่อนหน้านั้นเนี่ยการชุมนุมนี้มีคนเข้ามาร่วมงานกว่า 10,000 คนแล้วก็ทางด้านของตำรวจเองเนี่ยก็มีการระบุว่าสามารถที่จะชุมนุมได้คืออนุญาตให้ชุมนุมได้ตั้งแต่ช่วงเช้าจนถึงช่วงเย็นแต่ไม่ได้มีการกำหนดว่าจะตรงบริเวณพื้นที่ตรงไหนอย่างไรบ้างบอกแค่ว่าเงื่อนไขการชุมนุมนั้นต้องสิ้นสุดภายในเวลา 2 ทุ่มตรงตามเวลาท้องถิ่นปรากฏว่าเกิดการปะทะกันค่ะระหว่างเจ้าหน้าที่กับกลุ่มผู้ชุมนุมนะคะที่สุดแล้วทางด้านของตำรวจเนี่ยมีการจับกุมผู้ชุมนุมได้40 คนแล้วก็จากเหตุการณ์ปะทะกันนั้นเจ้าหน้าที่ได้รับบาดเจ็บ3 นายด้วยกันทางด้านของเจ้าหน้าที่เนี่ยบอกว่าจริงๆแล้วการประชุมอนุญาตไปแล้วการชุมนุมอนุญาตไปแล้วแต่ว่าเจ้าหน้าที่ใช้ทุกมาตรการจากหนักไปเบาจากเบาไปหนักแล้วก็ก่อนการจับกุมก็ไม่ได้มีการปฏิบัติการต่างๆที่เกิดขึ้นและผู้ชุมนุมเนี่ยก็มีการขัดขืนรวมไปถึงต่อต้านด้วยค่ะครับในขณะที่ความเคลื่อนไหวที่น่าสนใจอีกฝั่งหนึ่งนั้นเนี่ยครับก็คือฝั่งของบราซิลนะครับคุณผู้ชมครับล่าสุดนั้นรัฐบาลบราซิลเรียกเอกอัครราชทูตประจำอิสราเอลกลับประเทศนะครับความขัดแย้งที่ลากยาวมานานกว่า8 เดือนนั้นได้กัดเซาะความสัมพันธ์ทางการทูตระหว่างอิสราเอลกับหลายชาติหนึ่งในนั้นก็รวมถึงบราซิลซึ่งประธานาธิบดีลูอิสอินาซิโอลูลาดาซินวานั้นเนี่ยครับได้กล่าวหาว่ารัฐบาลของอิสราเอลเนี่ยฆ่าล้างเผ่าพันธุ์อิสราเอลก็ตอบโต้ด้วยความโกรธแค้นนะครับประกาศให้ผู้นำบราซิลนั้นเป็นบุคคลที่ไม่พึงปรารถนาซึ่งก่อนหน้านี้อิสราเอลนั้นเคยเรียกเพเดริโกเมเยอร์เอกอัครราชทูตบราซิลเข้าพบณศูนย์อนุสรณ์ฆ่าล้างเผ่าพันธุ์ชาวยิวยาสวาเซมแถบตอนกลางของเยรูซาเล็มพร้อมกับตำหนิอย่างเปิดเผยเป็นภาษาฮิบรูซึ่งก็ไม่ได้มีการแปลเนี่ยครับให้ทูตบราซิลเนี่ยฟังว่าการต่อว่านั้นเนี่ยว่าด้วยถ้อยคำที่รุนแรงขนาดไหนนะครับการสร้างความอับอายแก่ทูตเมเยอร์เป็นหนึ่งในปัจจัยที่กระตุ้นให้ทางบราซิลนั้นเรียกเอกอัครราชทูตรายนี้กลับประเทศอย่างถาวรขณะที่แหล่งข่าวอีกคนบอกว่าสภาวะการยังไม่เหมาะสมที่ท่านทูตเมเยอร์นั้นจะเดินทางกลับไปยังอิสราเอลและเบื้องต้นบราซิลยังไม่มีแผนส่งเอกอัครราชทูตคนใหม่ไปทำหน้าที่แทนเขาต่อมาเนี่ยตามประกาศเป็นอย่างเป็นทางการทางด้านในส่วนของประธานาธิบดีลูอิสอินาซิโอลูลาดาซินวาได้แต่งตั้งเมเยอร์เป็นผู้แทนบราซิลประจำการประชุมว่าด้วยการลดอาวุธของสหประชาชาติในกรุงเจนีวาขณะที่เจ้าหน้าที่ทูตฟาบิโอฟาเรสจะทำหน้าที่แทนเมเยอร์ในอิสราเอลไปก่อนกระทรวงการต่างประเทศอิสราเอลระบุในถ้อยแถลงว่าพวกเขายังไม่ได้รับแจ้งอย่างเป็นทางการในประเด็นนี้ที่เรียกว่าฟาเรสนั้นจะถูกเรียกตัวมายังกระทรวงการต่างประเทศในวันพรุ่งนี้เพื่อประชุมในประเด็นดังกล่าวในขณะที่ทางด้านลูลาดาซินวาซึ่งปัจจุบันนั้นเนี่ยครับก็ประเทศของเขาทำหน้าที่เป็นประธานหมุนเวียนของกลุ่ม G20 ต้องเผชิญกับเสียงวิพากษ์วิจารณ์จากพวกขวาจัดตามความเห็นเนี่ยครับว่าเกี่ยวกับสงครามอิสราเอลอย่างไรก็ตามเขาได้รับการสนับสนุนจากชาติอื่นๆในละตินอเมริกาโดยเฉพาะอย่างยิ่งเนี่ยครับจากทางด้านประธานาธิบดีกุสตาโวเปโตรของโคลัมเบียถึงขั้นตัดความสัมพันธ์กับอิสราเอลไปเป็นที่เรียบร้อยเช่นเดียวกันทั้งนี้บราซิลและก็โคลัมเบียต่างสนับสนุนแอฟริกาใต้ที่ยื่นฟ้องดำเนินคดีอิสราเอลต่อศาลยุติธรรมระหว่างประเทศในกรุงเฮกกล่าวหาการโจมตีฉนวนกาซาเทียบเท่ากับการละเมิดอนุสัญญาการฆ่าล้างเผ่าพันธุ์ซึ่งสงครามในกาซานั้นเนี่ยครับคุณผู้ชมครับปัจจุบันนั้นก็ทำให้ทางด้านฝั่งของกองทัพอิสราเอลสังหารผู้คนไปแล้วเนี่ยกว่า 36,171 รายซึ่งส่วนใหญ่นั้นก็เป็นพลเรือนในขณะที่ทางด้านลูลาดาซินวานั้นแสดงความเศร้าใจอย่างยิ่งหลังจากที่กองทัพอิสราเอลนั้นเนี่ยแถลงว่าพวกเขาเก็บกู้ร่างไร้วิญญาณของตัวประกัน3 คนในนั้นเป็นพลเมืองชาวอิสราเอลเชื้อสายบราซิลชื่อว่าไมเคิลไนเซนบาอุมพร้อมบอกด้วยว่าเขามุ่งมั่นในความพยายามปลดปล่อยตัวประกันทั้งหมดและบรรลุเป้าหมายข้อตกลงหยุดยิงและสันติภาพเพื่อประชาชนทั้งชาวอิสราเอลและชาวปาเลสไตน์ท่ามกลางสงครามที่ลากยาวนั้นเนี่ยคุณผู้ชมครับอิสราเอลต้องเผชิญการเรียกว่าเสียงประณามจากนานาชาติหนักหน่วงขึ้นเรื่อยๆและเสียงคัดค้านมากยิ่งขึ้นในขณะที่พวกเขาโฟกัสเนี่ยทำสงครามเข้าสู่เมืองราฟาเมืองสุดท้ายของกาซาที่ทางด้านฝั่งอิสราเอลนั้นก็บอกว่ากลุ่มฮามาสใช้พื้นที่นี้เนี่ยเป็นที่หลบภัยอยู่ณเวลานี้ครับ ส่วนการ
โจมตีนะคะไปที่เมืองราฟาจากกองกำลังอิสราเอลเนี่ยปรากฏว่านอกจากที่จะส่งผลเนี่ยให้โครงสร้างบ้านเรือนเสียหายพลเมืองชาวปาเลสไตน์นั้นต้องหลบลี้หนีภัยแล้วเนี่ยความช่วยเหลือจากหน่วยงานต่างๆที่จะเข้าไปช่วยเหลือเนี่ยต้องบอกว่าณวันนี้เองค่อนข้างยากมากทีเดียวจากการเปิดเผยของสเตฟานดูจาริกโฆษกของหัวหน้าสหประชาชาติเนี่ยบอกว่านับตั้งแต่ที่มีการโจมตีเมืองราฟาปรากฏว่าความช่วยเหลือในฉนวนกาซาลดลงไปเนี่ย 67%ทั้งเรื่องของการดำเนินการในการบริการสังคมของสหประชาชาติในเมืองราฟาก็ถูกบังคับให้ปิดตัวลงทีละแห่งเนื่องจากว่าการต่อสู้เนี่ยมันมีการขยายวงกว้างมากขึ้นหรือว่าองค์กรการกุศล World Central Kitchen ตอนนี้มีการหยุดดำเนินการแจกจ่ายอาหารในเมืองราฟาอีกครั้งหลังจากที่ก่อนหน้านี้เพิ่งจะกลับมาช่วยเหลือพี่น้องพลเรือนชาวปาเลสไตน์ไปไม่นานเพราะว่าสิ่งที่เกิดขึ้นนั้นการปฏิบัติการหรือว่าการโจมตีของกองกำลังอิสราเอลบังคับให้ครอบครัวหลายครอบครัวต้องหนีแล้วก็การโจมตีเกิดขึ้นอย่างต่อเนื่องขณะเดียวกันนะคะกลายเป็นว่าตอนนี้เมืองราฟานั้นกลายเป็นเมืองที่ทำให้หน่วยงานต่างๆต้องหยุดการทำงานของครัวกลางโลกชั่วคราวส่วนโครงการอาหารโลกของสหประชาชาติออกมาเรียกร้องค่ะว่าให้กองกำลังของอิสราเอลหยุดยิงในฉนวนกาซาทันทีบอกว่าตอนนี้ผู้คนแล้วก็เด็กนั้นเริ่มพัดถิ่นทั้งราฟาแล้วก็ฉนวนกาซาความช่วยเหลือของหน่วยงานต่างๆก็ไม่สามารถที่จะช่วยเหลือได้เต็มที่วันนี้ต้องการให้มีการหยุดยิงโดยด่วนเพราะว่าเมืองราฟากำลังจะลุกไหม้แล้วค่ะครับในขณะที่ทางด้านความเคลื่อนไหวที่น่าสนใจอีกหนึ่งความเคลื่อนไหวนั่นก็คือความเคลื่อนไหวของเกาหลีเหนือนะครับคุณผู้ชมครับล่าสุดนั้นเนี่ยมีรายงานข่าวว่าคิมจองอึนผู้นำสูงสุดของเกาหลีเหนือเดินทางไปยังสถาบันวิทยาศาสตร์กลาโหมแห่งชาติในกรุงเปียงยางนะครับซึ่งทางด้านคิมจองอึนนั้นเนี่ยมีการเดินหน้าพัฒนาโครงการดาวเทียมทางทหารเป็นภาระหน้าที่ที่สำคัญที่ทุกภาคส่วนนั้นต้องร่วมกันพัฒนาเพื่อป้องกันตนเองและป้องกันอธิปไตยตลอดจนความมั่นคงแห่งชาติจากภัยคุกคามภายนอกที่เกี่ยวข้องกับการซ้อมรบของสหรัฐและภัยคุกคามอื่นๆนะครับผู้นำสูงสุดของเกาหลีเหนือบอกว่าแม้การยิงจรวดส่งดาวเทียมครั้งที่ผ่านพ้นไปจะไม่เป็นไปตามแผนก็ตามแต่ก็ขอให้ทุกฝ่ายนั้นเนี่ยอย่าท้อแท้อย่าผิดหวังเดินหน้าพัฒนาต่อไปจากความผิดพลาดที่เกิดขึ้นทั้งนี้เนี่ยครับคุณผู้ชมครับมีการรายงานข่าวว่าเกาหลีเหนือนั้นส่งจรวดปล่อยดาวเทียมมาริยองวันออกจากสถานีปล่อยจรวดโซแฮในจังหวัดพยองอันเหนือทางตะวันออกเฉียงเหนือของประเทศเมื่อคืนวันจันทร์ที่ผ่านมาแต่ทว่ายังไม่ประสบความสำเร็จนะครับความพยายามดังกล่าวนั้นเป็นความต้องการส่งดาวเทียมสอดแนมครั้งที่2ต่อจากความสำเร็จในการส่งมาริยองวันซึ่งเป็นดาวเทียมสอดแนมทางทหารดวงแรกของประเทศเมื่อวันที่21พฤศจิกายนปี2566ตามการรายงานเบื้องต้นนั้นบอกว่าเกาหลีเหนือระบุด้วยว่าจรวดเชื้อเพลิงหรือว่าบูสเตอร์ขั้นที่1ระเบิดกลางอากาศซึ่งน่าจะเกี่ยวข้องกับเชื้อเพลิงออกซิเจนเหลวกับน้ำมันที่มีการพัฒนาขึ้นใหม่และตอนนี้กำลังตรวจสอบอย่างละเอียดอย่างไรก็ตามนักวิเคราะห์ก็บอกว่าการใช้เชื้อเพลิงออกซิเจนเหลวกับน้ำมันเป็นก้าวใหม่สำหรับเกาหลีเหนือและบ่งชี้ว่าน่าจะเป็นเทคโนโลยีที่ได้รับการถ่ายทอดจากทางด้านรัสเซียขณะที่สำนักงานคณะกรรมการเสนาธิการทหารร่วมเกาหลีใต้ก็วิเคราะห์เบื้องต้นว่าความล้มเหลวน่าจะเกี่ยวข้องกับปัญหาการเผาไหม้เครื่องยนต์และอาจจะต้องใช้เวลาค่อนข้างนานเพื่อเตรียมความพร้อมกลับมาส่งจรวดปล่อยดาวเทียมดวงนี้อีกครั้งหนึ่งครับความเคลื่อนไหวอีกหนึ่งความเคลื่อนไหวของเกาหลีเหนือเกาหลีใต้นะคะก่อนหน้านี้มีการรายงานว่ามีวัตถุปริศนาซึ่งเขาก็เชื่อว่าเป็นใบปลิวโฆษณาชวนเชื่อของเกาหลีเหนือถูกพบเห็นบนถนนในกรุงโซลของเกาหลีใต้แล้วก็จากการเปิดเผยของเสนาธิการร่วมของเกาหลีใต้ระบุว่าบอลลูนปริศนาจำนวนหนึ่งลอยข้ามพรมแดนจากเกาหลีเหนือมาที่เกาหลีใต้ซึ่งในนั้นเขาเชื่อว่ามันเป็นใบปลิวโฆษณาชวนเชื่อแล้วก็มีการพบเห็นมากมายในบริเวณชายแดนขยองกีคังวอนกองทัพตอนนี้กำลังตรวจสอบนะคะรวมไปถึงมีการกำจัดด้วยนอกจากนี้นะคะยังมีการแจ้งเตือนไปยังพลเมืองที่อาศัยบอกว่าตอนนี้ต้องมีการงดกิจกรรมกลางแจ้งไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการไปสัมผัสกับวัตถุที่ไม่รู้จักแล้วก็ต้องมีการรายงานด้วยว่าถ้าพบเจอสิ่งเหล่านั้นไปยังฐานทัพทหารหรือว่าสถานีตำรวจที่มันใกล้ที่สุดคือก่อนหน้านี้จะเห็นว่ามีนักเคลื่อนไหวชาวเกาหลีใต้มีการปล่อยบอลลูนที่ผูกติดใบปลิวโฆษณาชวนเชื่อข้ามพรมแดนเป็นการกระตุ้นให้ประชาชนชาวเกาหลีเหนือต่อต้านการปกครองของคิมจองอึนและบางครั้งนอกจากที่จะมีเรื่องของใบปลิวแล้วก็ยังมีการแนบเงินจำนวนหนึ่งส่งไปให้กับผู้ที่อาศัยอยู่ทางตอนเหนือของชายแดนขณะที่คิมคังอิลรัฐมนตรีช่วยกลาโหมของเกาหลีเหนือนะคะออกมาระบุแล้วก็ออกมาตอบโต้ถึงสิ่งที่เกิดขึ้นบอกว่าจะมีการดำเนินการแบบตาต่อตาฟันต่อฟัน
รวมไปถึงเรื่องของการต่อต้านการส่งใบปลิวขยะอื่นๆที่เกิดขึ้นบ่อยครั้งในบริเวณที่มันใกล้กับพื้นที่ชายแดนด้วยค่ะครับก็คือฝั่งเกาหลีเหนือเนี่ยไปยั่วเขาฝั่งเกาหลีใต้เนี่ยไปยั่วเขาก่อน ค่ะ ส่งใบปลิวไปประมาณว่าเนี่ยอยู่เกาหลีใต้สบายนะฮะแล้วพวกคุณเนี่ยต้องต่อต้านระบบของคิมจองอึนนะพวกคุณถึงจะอยู่ได้สบายแบบอยู่ที่เกาหลีใต้อะไรแบบเนี้ยนะฮะวันนี้เกาหลีเหนือก็ส่งบอลลูนข้ามมานะฮะแล้วเนี่ยคุณผู้ชมในบอลลูนนั้นใส่ขยะมา ใส่สิ่งปฏิกูลมาส่งข้ามแดนมานะฝั่งของเกาหลีใต้บอกนี่เป็นการเอาคืนที่เรียกว่าสมน้ำ มาร่วมสนับสนุนท็อปนิวส์นำเสนอความจริงได้แล้ววันนี้ เพียงกดปุ่ม Super Thanks แล้วเลือกจำนวนเงินตามที่ต้องการได้เลยครับ ขอบคุณครับ